สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทางตอนเหนือของเวียดนามได้เร่งให้ประชาชนตามแนวชายฝั่งอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากพายุไต้ฝุ่นวิภาซึ่งเป็นพายุลูกที่ 6 ของปีนี้กำลังจะพัดขึ้นฝั่งจากจังหวัดนิงบิงในวันอังคารนี้ตามการคาดการณ์ของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเวียดนามขณะนี้หลายจังหวัดของประเทศเวียดนามเช่นจังหวัดนิงบิงกวางนิงและคงเอียนได้ดำเนินมาตรการป้องกันพายุไต้ฝุ่นวิภาแล้วโดยการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงสูงและระงับการเดินเรือ